เราจะพูดต่อจากคลิปที่แล้วก็คือคลิปที่แล้วเนี่ยเราสอนวิธีอัพโค้ดขึ้น Git ใช่ป่ะแล้วก็โคลนจาก Git เนี่ยลงไปที่ AWS Server เนาะแล้วมันก็จะได้แบบหน้าที่โชว์แบบตัว HTML เข้ามาก็คือสิ่งที่เราสอนเนี่ยถ้าสมมติว่าเราทำเว็บที่มันเป็นการแสดงหน้าตาเฉยโดยที่ไม่ได้มีการเชื่อม database เนี่ยมันจะสามารถแสดงได้เลยนะคะอย่างเว็บหาเสียงที่เราเคยทำให้อาจารย์อะไรเงี้ยอันนั้นมันก็แค่แบบมีแค่หน้าตาแสดงผลเฉยๆโดยที่ไม่ได้มี database อะไรเงี้ยอันนั้นมันจะแบบสามารถแสดงได้แต่เนื่องจากว่าเราเรียน database เนาะมันต้องมีการเชื่อมต่อฐานข้อมูลสมมติว่าถ้าเป็นเว็บเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้สอนตัวที่มันแบบว่าต้องเชื่อม database เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาสอนต่อจากนั้นก็เริ่มแรกเนาะเราก็มี AWS จริงๆแล้วเราก็ยังไม่ได้สร้างอันนี้เป็นตัวที่ไม่ได้เกี่ยวกันเนาะคือเราจะสอนตั้งแต่แรกเลยแล้วกันก็เอาไงดีเดี๋ยวจะพูดอะไรนะลืมโอเคก็เริ่มแรกก่อนเลยก็คือตัวกิจเนาะก็อย่างที่วิดีโอที่แล้วเนี่ยเราสอนวิธีอัพโค้ดขึ้นกิจไปแล้วก็คือเราควรจะทวนอันนี้ไหมก็คือว่าก็คือถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีกิจเนี่ยก็คือให้สมัครกิจก็คือสมัครด้วย Google Twitter หรือว่าพวก GitHub ก็ได้ถ้าใครมีหรือว่าบิดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าใครแบบอยากรีจิสเตอร์ด้วยตัวเองก็แบบสามารถทำได้เหมือนกันตรงนี้อย่างของเราก็ไม่ได้สมัครผ่านอะไรนอกจากตัวกิจนี่แหละก็คือถ้าเกิดใครที่มีกิจแล้วเราก็สอนพวกวิธี new project พวกแบบว่าทำการพุทกิจขึ้นมาแล้วเนาะก็ถ้าใครก็เดี๋ยวเราจะเอาโปรเจกต์เนี่ยเข้าไปในตัว AWS ก็คืออันนี้คือตัวโค้ดในกิจที่เรามีเนาะก็เริ่มแรกเลยก็ run instance อันนี้เราก็เคยสอนแล้วเนาะจากคลิปที่แล้วถ้าสมมติว่าใครจำไม่ได้หรืออะไรเงี้ยเราก็ขอแนะนำว่าให้กลับไปดูคลิปที่แล้วแต่ว่าอันนี้เราแค่แบบจะมาสร้างให้ดูใหม่ตั้งแต่แรกเลยก็เดี๋ยวเราจะเลือกตัว AMI Linux ตัวนี้จริงๆแล้วอันนี้ไม่ต้องเซตอะไรเลยก็อาจจะแค่ไปที่ security group เพื่อทำการadd ตัว HTTP เข้าไปเพราะว่าเราเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์แล้วก็รันไปเลยเดี๋ยวเราจะให้คีย์เราชื่อว่าเกมโอเคก็อันนี้เราก็สร้างเครื่องแล้วเนาะมันก็จะมีเครื่องที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวตั้งชื่อไว้ทุกคนจะได้แบบว่ารู้โอเคเดี๋ยวเราจะ access เข้าไปในเครื่องนี้ก็เหมือนเดิมเนาะเรามีตัวคีย์ก่อนอื่นก็คือว่าอันนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวขอลบอันนี้ออกก่อนโอเคก็เรามีตัวคีย์ตรงนี้เนาะเราก็จะเปลี่ยน permission มัน chmod 400ตัวคีย์นี้ก็สาเหตุที่เราต้องเปลี่ยน permission ก็บอกไปแล้วเนาะเพราะว่าใน AWS เขาแบบว่าให้เราเปลี่ยนก็คือเปลี่ยน permission ของตัวคีย์ก่อนแล้วก็เราจะ sh เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์นี้โอ้ยโอเคคราวนี้เราอยู่ในเครื่องของตัวเครื่องนี้แล้วเนาะก็คือเครื่อง AWS ซึ่งเริ่มแรกเนี่ยมันก็จะไม่มีตัวพาธที่เราเคยพูดถึงก็คือพาธของ
ตัวHTML ตัวนี้เนาะมันก็จะยังไม่มีเพราะมันจะไม่มี Apache หรือว่าตัว PHP ก็อันนี้เราบอกง่ายๆเลยแล้วกันก็คือสิ่งที่เราควรจะทำมากที่สุดไม่ว่าเราจะไปใช้ข่าวของใครก็ตามเนี่ยเขาจะเขียน document บอกเอาไว้ถ้าเกิดใครแบบเคยใช้ Python หรืออะไรเงี้ยก็จริงๆมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรตัว document ของ Python สำหรับ API อะไรอย่างงี้เนาะทุกอย่างมีหมดแหละ React Native หรือว่า React หรือว่าอะไรเงี้ยมันจะมีด็อกของมัน AWS ก็มีด็อกของมันถ้าสมมติว่าใครแบบอยากรู้อะไรเพิ่มเติมมากกว่าที่เราสอนอะไรเงี้ยก็สามารถทำแบบนั้นได้ก็เราจะเสิร์ชว่า how to install PHP SQL in AWS AMI คือเราแนะนำว่าถ้าเซิร์ชเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะเจอมากกว่าก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน tutorial install LAMP ตัว LAMP เนี่ยก็อย่างที่เมกเคยสอนไปแล้วใน lab เนาะที่เราได้มีโอกาสได้เจอกันหรือว่าอาจจะไม่มีโอกาสได้เจอกันแต่ว่าในคลิปของเมกส่วนมากก็เหมือนจะใช้ตัว MAMP มากกว่าที่จะเป็นของ Apple เป็นของ OS X เนาะแต่ว่าตัว LAMP เนี่ยมันจะสามารถใช้ได้ใน Linux แล้วก็เครื่องที่เราสร้างขึ้นมาใน AWS เนี่ยมันก็จะเป็น Linux เนี่ยแหละเราก็ต้องมา install ตัว LAMP แทนก็ทำตามนี้ก็อันนี้ก็คือเหมือนเป็นการแบบอัปเกรดเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่มีอะไรก็สั่งตามนี้ไปก่อนถ้าสำหรับคนที่เป็นเด็กคอมเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าไอ้พวกนี้มันคืออะไรอยู่แล้วแต่สำหรับมีบางคนที่อยู่ภาคสถิติอะไรเงี้ยก็เราอยากจะบอกว่ามันไม่มีอะไรหรอกก็แค่เหมือนเราแค่สั่งคำสั่งเข้าไปในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ก็คือเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันก็เหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนึงเนี่ยแหละเพียงแต่ว่ามันเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ก็คือมันจะไม่มีเดสก์ท็อปอย่างคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันปกติเนี่ยเขาเรียกว่าตัวเดสก์ท็อปเนี่ยก็คือเดสก์ท็อปเนี่ยแปลว่าโต๊ะทำงานเนาะก็คือมันจะมีตัวนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรเลยนอกจากเป็นตัวคอมมานด์คำสั่งที่เราจะต้องสั่งเข้าไปอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างเมื่อกี้เราใช้คำสั่งเคลียร์เนี่ยไม่มีอะไรก็แค่เหมือนเคลียร์หน้าต่างเฉยๆถ้าเกิดเราแบบสกอร์ดาวขึ้นไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีอะไรรกๆเราก็เลยใช้คำสั่งเคลียร์เพราะว่าเรารำคาญอะไรเงี้ยเฉยๆเสร็จแล้วคำสั่งนี้ในติวเตอร์เนี่ยมันเป็นการ install ตัว HTTP ก็คือตัวเว็บ HTTP เนี่ยมันก็คือตัวเว็บเนี่ยแหละแล้วก็พวก PHP MySQL บลาบลาบลาเราก็จะติดตั้งเนาะสำหรับการติดตั้งเนี่ยมันจะทำให้เครื่องเนี่ยมันมี Apache ถามว่า Apache คืออะไรมันก็คือตัวเว็บเขาเรียกว่าอะไรเว็บเบราว์เซอร์คล้ายๆกับพวกคล้ายๆกับพวก Google Chrome Safari หรือว่าตัว Internet Explorer ซึ่งตัว Internet Explorer เนี่ยมันน่าจะไม่มีใครใช้แล้วมั้งเพราะว่ามันเก่ามากแล้วส่วนมากเราก็จะใช้ Google Chrome ใช่ไหมตัว Apache เนี่ยมันก็จะคือคล้ายๆกับเว็บเบราว์เซอร์นั่นแหละก็มันจะเป็นตัวที่เราจะสามารถเข้าไปสู่เว็บเบราว์เซอร์ได้นะคะก็ถ้าสมมุติเราติดตั้งเมื่อกี้มันก็จะมีตัว Apache เข้ามาแล้วหรือเปล่าทำไมไม่มีช่างมันเถอะก็สรุปว่ามันมีแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะเรียกชื่อมันว่าอะไรก็ตัวนี้คือเป็นการสตาร์ทเครื่องก็ถ้าสมมติว่าใครอย่างที่คลิปที่แล้วเนี่ยถ้ามีใครเคยสร้างตัว instance หรือว่า EC2 ไปแล้วเนี่ยถ้าสมมติเรา stop เครื่องไว้เนี่ยตัว service เนี่ยมันก็จะ stop ไปด้วยเนาะทุกครั้งที่เราเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่เนี่ยก็ให้เรา start แบบนี้แหละใช้คำสั่งนี้ตาม document นี้นะเผื่อว่าถ้าใครแบบ follow ถ้าใครแบบตามเราไม่ทันอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเข้ามาในนี้เสิร์ชแบบที่เราเสิร์ชเนี่ยแหละถ้าใครไม่เก่งภาษาอังกฤษก็พิมพ์ตามเราเลยก็ได้แล้วก็ follow เข้ามาในพวกเนี้ยอันนี้ก็คือเป็นการonเฉยแล้วก็อันนี้เป็นการเช็ค config ว่ามันแบบว่า on อยู่หรือเปล่าไม่มีอะไรโอเคก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราสอนจากคราวที่แล้วเนาะที่จะทำให้เรามีตัวพาธนี้ก็คือพาธของ HTML ที่เราจะเอาโค้ดเข้าไปไว้ในนี้ได้ก็อันนี้แหละคือ Apache
อืมก็เดี๋ยวเราจะโคลนตัวโค้ดใน Git ของเราลงมา เดี๋ยวขั้นแรกเนื่องจากเราสร้างตัวนี้มาใหม่ มันจะยังไม่มีตัว Git เราต้อง install ก่อน ก็ถ้าใครสำหรับคนที่มาจากสถิติแล้วอยากจะทำตามนี้เนาะแต่ว่ากลุ่มที่มาจากสถิตินี้เราเข้าใจว่าทำตัวแอปมือถือเนาะก็อาจจะไม่ได้ดีพอยผ่านอันนี้ก็แต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากใช้ตัวเซอร์วิสอะไรเงี้ยก็อาจจะดูตามนี้ก็ได้แต่อาจจะไม่เข้าใจทั้งหมดคือเราเข้าใจว่ามันอาจจะเข้าใจยากเนาะเนื่องจากว่าเฮ้ยเราเรียนสถิติเราไม่รู้เหมือนกันว่าสถิติเรียนอะไรแต่ว่าน่าจะเรียนแต่คณิตศาสตร์อะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้เรียนโค้ดพวกแบบว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์พวกอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็น Data Science ก็อาจจะเข้าใจมากกว่าอะไรประมาณนั้นใช่ไหมก็อาจจะดูตามนิดหน่อยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไงดีโอเคเดี๋ยวเราจะโคลนตัวกิจเราจะโคลนตัวกิจที่เรามีอยู่เข้ามาเนาะแล้วเดี๋ยวจะใส่ username กับ password โคลนผิดที่เนี่ยโคลนผิดที่โอเคต่อไปอันนี้จะเป็นคำสั่งที่เราจะ move directory นี้เข้าไปอยู่ใน path ที่เราต้องการเนาะก็ถ้าใครที่เรียน OS ก็จะรู้ว่ามันคืออะไรก็คำสั่งนี้ไม่มีอะไรนะก็แค่เป็นการ move ตัวเกมเนี่ยเข้าไปใน path HTML เฉย permission deny เพราะว่าไม่ได้ใช้ sudo โอเคปึ๊บหายไปละคราวนี้เราจะไปที่พาร์ทนี้โอเคก็เกมมันก็จะมาอยู่ในนี้เนาะโอเคตอนนี้เรามีตัวโค้ดที่อยู่ในนี้แหละถ้าสมมติว่าเราเข้ามาไม่สมมติอะก็คือเราจะเข้ามาในตัว public IP ให้ก๊อปอันนี้มาแล้วก็ตามด้วยชื่อ directory ที่เราเอาไว้ใน HTML ก็คืออันนี้ของเราชื่อเกมเนาะแต่ของคนอื่นอาจจะชื่อว่าอย่างอื่นก็ได้มันไม่จำอะไรประมาณเนี้ยก็อันนี้หน้าแรกของเราเนี่ยมันเป็นโค้ดของเราเนี่ยมันเป็น .html มันก็เลยสามารถที่จะเข้ามาได้เลยก็คือจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าสมมติว่าเราเลือกหน้าต่อไปปุ๊บหน้าเนี่ยของเราเนี่ยมันจะมีตัว connect กับ database ซึ่งมันจะทำให้มันจะไม่โชว์อะไรเลยเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ connect กับ database ก็จริงๆแล้วคลิปที่แล้วเนี่ยเราสอนถึงตรงนี้แหละแต่ว่าคลิปเนี่ยเราจะมาสอนต่ออีกนิดนึงก็คือมันก็คือติวเตอร์เรียลที่เราจะต้องทำต่อจากนี้แหละโอเคก็อันนี้เขาทำอะไรเขาแค่ต้องการลิสต์ให้ดูเฉยๆว่าใน www เนี่ยมันมีตัวdirectory อะไรบ้างเนาะเราทำตามเขาก็ได้นะไปแบบช้าๆแล้วกันก็ก็แค่ทำตามเขาบอกว่ามันมีตัว HTML เนาะมีตัว error icon อะไรเงี้ยคือจริงๆไม่ต้องไปสนใจมากโอเคต่อมาสิ่งที่เราจะต้องโฟกัสเนี่ยก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นตัวApache ตัวเขาเรียกว่าอะไรสร้าง database ละก็คืออันนี้มันจะเป็นการ set permission ที่แบบว่าให้ user ที่เป็นกลุ่มเนี่ยสามารถเข้ามาได้ก็เอาเข้าใจประมาณนี้ก่อนแล้วกันเราก็เดี๋ยวเราจะทำตามเขาเลยก็แล้วเราจะตั้งชื่อมันว่า EC2 user เนาะแล้วก็คราวนี้ในส่วนของกลุ่มเนี่ยมันก็จะเป็น permission ประมาณนี้หรือว่าจริงๆอันนี้เราไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นี่หว่าเนาะเพราะฉะนั้นเราไม่ทำแล้วกันต่อมาเขาจะลอง create php ไฟล์ว่าในนี้มันสามารถเข้าตัว php ได้หรือเปล่าเราจำเป็นต้องทำอันนี้ดิเพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่มี permission ในการที่จะสร้างตัว php โอเคงั้นเราจะทำตามเขาต่อไปก็ถ้าใครงงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อาจจะเข้ามาในเนี้ยในติวเตอร์เนี่ยแล้วก็ก๊อปพวกคำสั่งเนี่ย
แล้วก็ทำตามเขาก็คือจริงๆแล้วไอ้คำสั่งที่เรากำลังทำอยู่มันเป็นการ add permission ถ้าใครแบบไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถอ่านตรงนี้ได้เพราะเขาก็บอกอยู่ว่าแต่ละคำสั่งเนี่ยมันทำอะไรอันนี้ก็คือ add group permission พวกsudo ch mode อะไรเงี้ยมันคือคำสั่งเปลี่ยน permission นะถ้าสำหรับเด็กสถิติอาจจะไม่เข้าใจอะไรเงี้ยก็รู้ไว้แค่ว่ามันเป็นคำสั่งเปลี่ยน permission ไม่มีอะไรก็สรุปว่าถ้าเกิดเราทำสเต็ปนี้เนี่ยสเต็ป set file permission เนี่ยมันจะสามารถทำให้เราสามารถสร้างไฟล์ไอตัว php เนี่ยขึ้นมาได้รู้ไว้ประมาณนี้ก็คือนานโซลองเราควรจะ stop วิดีโอไว้หรือว่าแบบว่าจะให้น้องแบบว่านั่งรอดูด้วยกันรอก็แล้วกันถ้าสมมติว่าใครแบบว่าขี้เกียจรอเนี่ยก็สามารถเลื่อนวิดีโอข้ามไปเลยก็ได้แต่ว่าเราขี้เกียจ stop วิดีโอไงโอเคเสร็จละคำสั่งเคลียร์ทำไมคือว่าหน้าจอมันรกเนาะก็เลยอยากเคลียร์คราวนี้เราก็จะสามารถสร้างไฟล์ตัว php มาได้ละโอเคเราสร้างได้แล้วจริงๆด้วยก็อันนี้เป็นคำสั่งอะไรอันนี้เป็นคำสั่งเขียนไฟล์ php เฉยแล้วก็คราวเนี้ยในเว็บของเราเนี่ยก็คือมันจะมีตัวนี้ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วจากคำสั่งนี้เดี๋ยวเราจะลองเข้ามาที่ php info คราวนี้มันก็จะไปหน้าตัว php info ที่เราแบบว่าสร้างขึ้นมาก็สำหรับคำสั่งนี้มันเป็นการเขียนพวก php info เนี่ยเข้าไปในตัว php info php ถ้าเราเข้าไปที่พาธนี้เนาะโอเคก็คือเหมือนสร้างไฟล์เนี่ยเข้ามาที่พาธนี้เฉยไม่มีอะไรแล้วถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตมันเร็วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้แต่ว่าเนื่องจากอินเทอร์เน็ตช้ามันก็เลยไม่ขึ้นสักทีโอเคขึ้นละก็ประมาณนี้แหละอันนี้ก็คือเหมือนเทสว่าเฮ้ยเราเซต permission ที่สามารถสร้างตัว PHP ได้แล้วประมาณนี้ต่อมาเนาะเราก็จะลองทำอะไรเนี่ย if you do not see this page verify that what the key is ก็คือเหมือนเขาพยายามบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราไม่เห็นไอตัวไฟล์เนี่ยแสดงว่าเราอาจจะยังไม่ได้ติดตั้งพวกนี้ให้ลองติดตั้งแต่ว่าเนื่องจากเราเห็นแล้วเราก็ข้ามมันไปเนาะเสร็จแล้วเขาก็ให้เราลบตัวไฟล์เนี่ยเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไมแล้วก็ลบทิ้งคราวนี้ไฟล์มันก็จะหายไปแล้วคำสั่ง ls คือเป็นการ list directory ในโฟลเดอร์นั้นนะสำหรับเด็กสถิติแต่สำหรับเด็กคอมเนี่ยก็อาจจะรู้แล้วอยู่แล้วใช่ไหมหรือว่าถ้าไม่รู้ก็รู้ซะโอเคคราวนี้เราจะมา start service ของ MySQL ละก็ใช้คำสั่ง sudo start เฉยๆก็คือคราวเนี้ยตัว SQL เนี่ยมันก็จะ start ขึ้นมาแล้วเพราะว่าเราต้องการ connect กับ database เนาะผ่านโค้ด SQL เราก็เลยจำเป็นที่ต้อง start มันขึ้นมาก่อนเสร็จแล้วเราจะมาสร้างตัว user ของเราซึ่งถามว่ามันคืออะไรมันก็คือเหมือนที่เราเข้าไปในตัว MySQL แล้วมันให้ใส่ username password เนี่ยแหละก็คือแต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเราต้องมาสร้างเองเนาะแล้วเขาก็บอกว่า validate password plugin can be used to test password เหมือนประมาณว่าให้เราใส่ password อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีบอกว่าให้เราแบบว่าใส่ y เพื่อที่จะข้ามมันไปหรือว่าอะไรก็ได้แต่สำหรับอันเนี้ยเขาบอกว่าถ้า type y เนี่ยเป็นการเซต password แต่ถ้าสมมุติว่าเราแบบว่าไม่อยากจะเซตอะไรเลยอ่ะคือแบบว่าอยากจะเฉยๆอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถที่จะกด enter type the current root password by default the root account does not have a password set ก็คือถ้าเราอยากจะใช้ password ที่มันเป็น root เนี่ยก็กด enter ไปเลยโอเคแล้วเราก็กด enter
โอเคไม่ต้องกด enter ก็ได้เราตั้ง password แล้วกันเราจะตั้งง่ายๆเนาะตั้งเป็น1 2 3 4 5 6 7 8พิมพ์ถูกไหมวะแล้วมันก็จะบอกว่า by default have the anonymous ก็คือ anonymous ก็คือไม่ระบุตัวตนเนาะให้ใครก็ได้สามารถที่จะ log in without user account เขาก็บอกว่า remove anonymous แล้วก็remove ก็ได้วะแม่งอะไรเงี้ยก็ทำตามที่มันบอกไป did allow root login remotely normally root should only be allowed to connect from localhost did ensure that someone cannot guess at the root password for the network yes ไปถ้าเกิดใครขี้เกียจอ่านก็yesไปหมายถึงว่า yes โอเคคราวนี้ทุกอย่างดันแล้วก็ถ้าเกิดเราใส่อันเนี้ยได้แล้วอ่ะคราวนี้เราก็จะมาทำการ restart service ใหม่เฉยๆไม่มีอะไรแล้วก็คราวนี้เราจะมาติดตั้งตัวอันนี้น่าจะเป็นตัวMySQL นะService Restart แล้วก็ Restart Service โอเคเสร็จเมื่อกี้ไม่ใช่เป็น MySQL แต่ว่าเราติดตั้งตัว Require Dependency ถามว่าทำไมต้องติดตั้งอันนี้เราตอบไม่ได้ลองไปเสิร์ช Google ดูแล้วกัน โอเคคราวนี้เราจะมาทำการติดตั้งตัว MySQL ก็คำสั่งนี้คืออะไรคำสั่งนี้เนี่ยมันเป็นการเขาเรียกว่าดาวน์โหลดตัวไฟล์ที่มันเป็น zip ไฟล์เนาะอันเนี้ยคือ zip ไฟล์ .tar.gz เนี่ยคือ zip ไฟล์ถ้าเกิดในเดสก์ท็อปเนี่ยเราก็อาจจะกดดาวน์โหลดปุ๊บแล้วเราก็จะเห็นไฟล์ zip อะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าถ้าเป็นในตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะใช้คำสั่งนี้เราก็จะดาวน์โหลดมาแล้วถ้าเราลอง ls ดูเนี่ยไฟล์นี้ก็จะอยู่ในตัวพาธนี้คราวนี้เราจะแตกไฟล์ยังไงก็ในคำสั่งนี้ในคำสั่งนี้เนี่ยมันเป็นคำสั่งรวมๆเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ต้องสั่งทั้งหมดก็ได้มันเหมือนเขาสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า phpMyAdmin ขึ้นมาแล้วก็เขาทำการแตกไฟล์นี้เข้ามาในโฟลเดอร์นี้อันนี้ก็ทำการแตกไฟล์ปึ๊บแล้วเราก็จะเห็นตัว phpMyAdmin ลอง cd เข้าไปก็ได้ cd คือไปที่ directory นะ cd ไม่ใช่แบบว่าแผ่น cd เป็นอะไรแป๊บโอเคก็โอเคเราก็จะเห็นMySQL เยอะแยะมากมายซึ่งเราก็ไม่ต้องไปสนใจ cd ไอ้ดอทเนี่ยก็คือเหมือนกลับไปที่หน้าก่อนหน้าเคลียร์ก็คือรำคาญมากเคลียร์อะไรเงี้ยคราวนี้เราจะremove ไฟล์ที่มันเป็น zip ไฟล์ออกเพราะว่าเราติดตั้งไปแล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่ามีมันอยู่ต่อไปแล้วเราก็จะมา start ตัว MySQL ของเราอีกรอบหนึ่งโอเคคราวนี้เราจะมีตัว phpMyAdmin แล้วก็เราก็จะเข้าไปใน phpMyAdmin นี่อันนี้ก็ในนี้มันก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆแรมของเราแหละก็คือถือว่าเราได้ติดตั้งแรมในตัวเครื่องนี้แล้วก็ username ของเราจะเป็น root แล้วก็รหัสที่เราเซตไว้มันจะเข้าได้ไหมเนี่ยถ้าเข้าไม่ได้นี่อาจจะแบบหน้าแตกก็เข้าได้สรุปว่าไม่น่าแตกแล้วกันก็คราวนี้มันก็จะมีแรมอยู่บนเครื่องเซิร์ฟเวอร์นี้แหละแล้วคราวนี้ถ้าเรากลับไปที่พาธก่อนหน้านี้เนาะที่เราแบบว่ายังเข้าไม่ได้คราวนี้มันจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าเราconnect ตัวdatabase แต่ว่ามันก็อาจจะยังเข้าไม่ได้
โอเค ถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปในอันไหนสักที่ มันก็จะบอกว่า เฮ้ย ตัวไม่สามารถที่จะ access database ได้แล้ว มันจะต่างจาก error ที่มันขึ้นมาก่อนหน้านั้น error ที่มันขึ้นมาก่อนหน้านั้นเนี่ย มันจะบอกว่ามันไม่มี database ใช่ป่ะ แต่ error เนี่ยมันหมายความว่าตัว password หรือว่าตัว localhost หรือว่าตัว root เราเนี่ยผิดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าสำหรับใครที่สร้าง database อยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นใน MAMP หรือว่าใน XAMPP หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยน้องก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ผมสร้าง database แล้วอะทำไมผมจะต้องมาสร้างใหม่คำตอบก็คือว่าไม่ต้องสร้างใหม่ก็ได้ก็แล้วก็เข้ามาที่ตัว database ที่เรามีอยู่แล้วอันนี้มันไม่ได้อยู่ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์แล้วนะอย่าสับสนนะอันนี้เป็นตัว localhost ของเครื่องเราเนาะแล้วก็ถ้าเราสร้างตัว database ที่มีอยู่แล้วเนี่ยเราก็ทำการเข้าไปในนี้ซึ่งมันจะมี table ที่เราสร้างอยู่แล้วเนาะแล้วเราก็ export เข้ามาเลยเราก็เลือกที่ custom display อันนี้คือเดี๋ยวปิดดูก่อนเราเลือก custom display แล้วก็เลือก set as output เนาะก็จะเป็น output ที่เป็น database อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องเลือกอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็กด go เสร็จแล้วมันก็จะมีไฟล์ที่เป็นไฟล์ SQL ของเราเนี่ยมาเนาะแล้วเราก็กลับมาที่ตัว database ที่อยู่ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของ AWS ก็คืออันนี้แล้วก็เราก็สร้าง database ก่อนขั้นแรกก็จริงๆมันจะมีภาษา SQL อะไรอย่างนี้ด้วยแต่ว่าเราขอแบบเร็วๆแล้วกันก็ขอเลือกนี้เสร็จแล้วก็เลือก import เนี่ยถ้าเราชุดไฟล์เนี่ยมันก็จะเข้ามาอยู่ในเครื่องของเราก็เมื่อกี้เราเราโหลดไอตัว SQL มาจากไหนเราก็เอาเข้าไปในนี้เสร็จแล้วเราก็ import เข้ามาแล้วก็กด go คราวนี้เราก็จะมีตัว database ที่เราสร้างเอาไว้แล้วอยู่ในเครื่องตัวนี้ละคราวนี้เราจะเข้ามาที่พาร์ทนี้ของเครื่องนี้เหมือนเดิมก็คือถ้าให้เดามันก็จะฟ้องต่อว่าเฮ้ยมัน connect ไม่ได้ต่อให้เรามี database แล้วก็ตามก็ไม่อยากแล้วก็เข้ามาในนี้เอาโทษทีหลุดเน็ตหลุดโอเคก็แล้วก็เข้าไปที่ตัวเกมก็คือ cd เข้าไปในเกมของเราใช่ปะแล้วมันก็จะมีไฟล์ต่างๆก็ในการ connect database เนี่ยก็น้องหลายๆคนก็จะแบบมันจะต้องมีตัวนี้เนาะตัวที่แบบว่าเชื่อมตัว PHP อะไรเงี้ยของเราก็จะแก้พาสเวิร์ดให้มันเป็นตอนที่เราทำใน localhost เนี่ยเราอาจจะทำให้มันเป็น root ได้อะไรอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็เปลี่ยนเป็นพาสเวิร์ดที่เราแบบว่าตั้งเอาไว้เราตั้งเอาไว้ว่า1 2 3 4 5 6 7 8เนาะปุ๊บเสร็จแล้วมันก็น่าจะ connect ได้ละก็เนี่ยมันก็ connect ได้แล้วคราวนี้เราก็ใช้มันได้แล้วอ่ะก็คือตอนเนี้ยมันก็เชื่อมเว็บของเรามันก็เชื่อมอยู่ใน database ละถ้าแบบว่าอย่างเดี๋ยวเราสาธิตที่แล้วเราได้ตัวนี้ใช่ปะที่มันเชื่อมต่อกันแล้วเพราะว่าเราเปลี่ยนพาสเวิร์ดตรงนี้เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยก่อนคือคำสั่ง vi มันคือคำสั่งที่เอาไว้แก้ไฟล์ database ที่เราตั้งพาสเวิร์ดเอาไว้นะคะแล้วก็พอเราเชื่อมได้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะคือในนี้ database จะไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะก็คือนี่มันจะเป็นศูนย์รอเห็นปะแล้วถ้าสมมุติว่าเราใส่ข้อมูลเข้าไปในนี้แล้วกด next แล้วก็เห็นป่ะข้อมูลที่เราใส่เมื่อกี้มันจะเข้ามาใน database แหละก็คือมีแค่นี้เลย
อืมจบละ